ตอนนี้มีคนมาตัดมะพร้าวอยู่นะครับบาลานซ์ให้ได้บาลานซ์ให้ได้ ได้ เก่งจัดโอ้ อร่อยไหมขาดให้ขาด เจ็บฟันโอ้ตอนนี้มีคนมาตัดมะพร้าวอยู่นะครับ เขาเรียกซอยลูก สวยมะพร้าวอยู่นะครับวันนี้ผมใส่รองเท้าใส่รองเท้านินจาแม่บอกว่า1 เดือน 1 ครั้งมีคนมาสวยมะพร้าวนะครับแล้วก็วันนี้คือวันที่สวยมะพร้าวสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับใช่ครับโอ้พี่เป็น professional มากเลยเดี๋ยวผมจะตามไปดีกว่าโอ้โว้โว้โอ้โอ้ยเมื่อกี้พี่ชาย3 คนเก่งมากเลยนะครับดูเหมือนมาเดินสวนเล่นๆแต่ว่าใส่มะพร้าวเก่งมากเลยโอ้ครั้งแรกผมคิดว่ามะพร้าวตรงนู้นอยู่สูงๆเก็บยังไงผมก็งงใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็รู้แล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยเจ็บตีน เจ็บเหรอ รองเท้าเล็กมากแม่อันนี้รองเท้าของแม่ใช่ไหมครับ ใช่ ตีนจะหักแล้วแม่ ฝาดต้องฝาดอะต้องฝาดไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยเบาๆอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้ แม่ผมทำเองเบา นี่ เบาเป็นไหมฝาดแรงค่อยมันไม่ต้องแรงขนาดนั้นหรอก เย้เสร็จแล้ว พักขากางเกงก่อน ว้าว ฉีดน้ำให้ทั่วพื้นเลยกำลังจะซาดแล้วไม่มีแมลงแล้วโอ้ยซาดแล้วหมา4 ตัวไปไหนหมานี่หมดเลยจะมีอะไรจะบอกห้ามสกปรกที่เพื่อนนะอยู่ตรงนี้นะข้างล่างข้างบนนะเข้าใจไหมห้ามทำสกปรกนะ มาแล้ว เห็นไหมคุณเห็นไหมโอ้ยพึ่งโอ้ คุณจะล้างเลย หมุนอยู่ไหนน้ำหมุนมานี่ทำไมโดนอยู่ตรงนี้อ่ะเขาหน้าต้องล้างตีนก่อนปกติบ้านไม่เคยสกปรกนะครับแต่บ้านสกปรกเพราะว่าหมานี่แหละหมา4 ตัว เล่นในสวนแล้วก็กลับมาไม่ล้างตีนไม่ถอดรองเท้าด้วยโอ้ยปวดหัววันนี้นะครับกำลังจะไปบ้านเพื่อนแม่นะครับเจอบ้านแม่น้ำไม่เคยมีเลยที่นี่มีน้ำน้อยมากนะครับไม่รู้เป็นอะไรผมจะให้ดูเนี่ยน้ำแค่นี้มีน้ำประมาณนี้นะครับนั่งเรือไม่ค่อยโอเคเลยเดี๋ยวแม่กำลังจะพาไปบ้านเพื่อนแม่ให้ผมนั่งเรือนะครับแล้วก็บ้านเพื่อนแม่มีน้ำเยอะด้วยเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับถึงแล้วนะครับทุกคนที่นี่บ้านเพื่อนแม่สวนสะอาดมากเลยเรียบร้อยมากบ้านที่นี่น่ารักมากนะครับบ้านที่นี่สวยมากทุกคนดูแม่นะครับรู้สึกเหมือนบ้านแม่เองอะไรเงี้ย บ้านเพื่อนก็เหมือนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนก็เหมือนบ้านเราบ้านเราก็เหมือนบ้านเรา ดูสิแม่นอนอ้าซ่าถ่ายรูปได้ไง โอ้ยที่นี่ทุกคนสบายมากเลย ตอนหน้าแบงแป๊ก มีแล้วก็ทำไว้เดี๋ยวจะถ่ายย้ายมาอยู่บนบ้านนี้มั้ย 1 เดือนเช่าเท่าไหร่ห้องนึง เดี๋ยวทุกคนดูตัวนี้แม่อยู่กับเพื่อนแล้วอารมณ์ดีมากดูแม่อยู่กับเพื่อนแล้วรู้สึกเหมือนสนุกอะไรเงี้ย อยู่กับเธอเครียด เป็นเพื่อนมานานหรือเปล่าครับแม่ อ๋อจะมาเรียนอะไรนะ อนุบาล อนุบาลนะ5 ขวบอ่ะ 5 ขวบเริ่มแต่5 ขวบ ตอนนี้55แล้ว53แล้ว 3แล้ว โอ้แม่ทำอะไรหรอครับแม่ทำอะไร ตักน้ำเรือ ไม่ได้พายเรือมาหลายปีแล้วอ่ะ ยังนั่งได้ให้นั่งต้องนั่ง โอ้โหว้าว กลับไม่ได้ กลับไม่ได้โอ้ย นี่อยู่นี่ครับไปอยุธยาเท่าไหร่ครับ ไปนู่นเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลงเปล่าลงได้เปล่ายิบ มันจับเรือต้องเอาไปนั่งตรงนู้น โอ้ เฮ้ยอย่าลงกันโอ้โหนั่งก่อนทรงตัวให้ได้ก่อน เอาไม่พาย ถ่ายให้หน่อย โอ้ ลองไปร้านนะไปร้านนะ มาล้านตัวให้ได้ก่อน ถ่ายไปข้างหน้าเดี๋ยวเขากลับไม่ได้ โอ้
อย่าจับอย่ายกสูง อย่ายกสูง อย่ายกสูง ไปแล้วนะ มันจะเอียง บาลานซ์บาลานซ์ บาลานซ์ให้ได้บาลานซ์ให้ได้ ได้ เก่งเก่งเก่งซ้าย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 ไปพอชนไปทางขวาก็ยกไปทางขวา โอ้ และ ว้าว โอเคโอเค อันนี้กลับยังไงเนี่ย โอ้ใช่ วาดเลยนั่นแหละ ให้ดูหัวเรือ วาดได้เว้ย วิวสวยมากนั่นแหละได้โอเคถูกต้องมาพายมา โอ้ พายมาเลยพายมาเลยพายเดียนั่นแหละทางนั้นแหละถูกแล้ว เป็นเห็นไหมเอามาทางขวาสิยกไม้พายมาทางขวานั่นแหละโอเค โอ้ยอันนี้ทำยากจริง อืมอยากเห็นคนเรือล่มจังเลย ๆ โอ้รู้แล้วตัวนี้ทำยังไง แล้วมาขวา ใช่ ชนไปเลย แม่แม่จะให้ เอาไม่ไทยเหรอ อ้าวไม่ ไม่พายแล้วเป็นแล้วแดดร้อน เป็นแล้วใครได้นี่ว่ะ โอ้ อย่าเพิ่งยืนนะโอเคอ้าวยืนปึ๊บ มันถึง เหนื่อยครับ เหนื่อยใช่ไหม จะโอ้ ตายแล้วยูนไม่ล่มแม่ล่มนี่อายเลยนะ ใช่ โอ้โหโอ้ จดเรือที่นี้จด เราต้องทำไงก่อนต้องพายต้องทับ ถ้าผลไม้ใส่เหลือใช่ไหมครับเหมือนคนที่ตับเนื้อสะดวกอะไรอย่างเงี้ย แถวนี้สนุกจะตาย ใช่ ถ้าเพื่อนเป็น50 ปีแล้วก็เหมือนครอบครัว เหมือนพี่น้อง ใช่ตกกล้วย เนี่ยตัดขายได้ อันนี้เอาไปทำไมเหรอครับ ผมอยากรู้ เอาไปกินกับผัดไทยไง ผัดไทยอ๋อ ผัดไทยไปแกงเลียง ไปต้มยำไปยำหัวปีเนี่ย กิน ดอก ได้ทุกอย่าง กล้วย กล้วยด้วย โอ้โห กล้วยสวยด้วย ดูคนเด็ก อันนี้หวานอัพกินดู อร่อยมาก อร่อยมาก อันเนี้ย ใช่ เคยกินไหม ผลไ ไม่เคย ไม่ลองดิอร่อยมากเลย กินสดเหรอค กินส รับ ดเลยหวานอร่อย ทำไมดูเหมือนพริก ไม่ใช่ผลไม้ กินยังไงเหรอ กิน กัดเลยกินได้ทั้งเปลือก อ่ะไม่กินแล้วแม่ เขาเรียกมะดัน มาดัน ตาก็อร่อย เขาเรียกเขาหวานอร่อยไหมน้าเขาบอกหวานอร่อย โอ้โห บอกว่าอันนี้หวานกินอะไรก็อร่อย อุ้ยอันนี้เหรอครับ นี่แหละ โอ้ เนี่ยอ้อยจริง โอ้ว้าวว้าว ยูนเคยกินอ้อยมาก่อนปะ ไม่ค่อยครับ เราลองดูแล้ว เดี๋ยวนะเอาทำให้กิน อันนี้จริง โอ้โห แม่ โอ้โห กินขนม ไม่หยุดเลยอ่ะ นี่อะไรเหรอครับ กินได้เลยทิ้งไปนะเคี้ยวกลืนน้ำ ไม่ใช่เหรอทิพย์มันต้องจริงๆมันต้องกินอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ อย่างนี้ ให้เล็กๆก็เดี๋ยวอร่อยแล้วแค่นั้น อันนี้เปรี้ยวหรือเปล่าแม่ ไม่เปรี้ยวไม่ อันนี้เอาไปทำน้ำใส่น้ำแข็งไง อืม ก็บอกแล้วไงว่า โอ้ยอันนี้อร่อยจริง เรียกอ้อยไปหลอกโยนกิ ๆ อันนี้อร่อย หวาน หวานไหม หวาน ไม่เอาฟันไม่ดีเดี๋ยวฟันหัก ก็หัก ผมเคยเจอที่ตลาดอ่ะ ใช่ว่าที่รถ ใส่ เข็นนะ อย่างนี้มุนๆ แล้วก็ทำให้น้ำอะไรเงี้ย น้ำออกมารีบ อร่อยไหม อร่อย นิดนึง ขาดให้ขาด เจ็บฟัน แม่อันนี้เอาไปปลูกสวนแม่ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกดีกว่าจริง ปลูกไว้ทำกับข้าวได้ ๆ ใช่ ไปต้มปลาทู ตัดมาแค่นี้กินได้ทั้งวันได้เลย ระวังฟันหักนะโยน ทุกคนกำลังจะอากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนด้วย แล้วก็ไม่มืดด้วย พอดีมากเลย ผมก็อยากจะเดินสวนในบ้านนี้นะครับ เพราะว่าสวนนี้ดูดีมากสะอาดมาก ว้าว สวนเรียบร้อยมากเลยจริงๆน่าเดินไปเดินมานะครับ ทุกคนเห็นสวนนี้แล้วรู้สึกว่าผมจะพยายามเก็บสวนของแม่ ดูทุกคน ถ้าสวนสะอาดแบบนี้ ผมจะนั่งปิ้งย่างก็ได้ทำอะไรก็ได้เดี๋ยวว่าผมจะเก็บสวนได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจ แม่เริ่มแต่พรุ่งนี้ผมก็เก็บสวนของแม่นะครับ ดาวให้เรียบกว่านี้เลย ใช่ น่าจะยากมาอยู่ปะ ไปแม่ แต่รถมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะ ไม่สัญญา ขอบ ยั คุ ง ณค่ะตอนนี้กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน
วันนี้เช้าตื่นมาไปดูซอยมะพร้าวแล้วก็ทำความสะอาดกับแม่ แล้วก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนแม่อะไรเงี้ยเหนื่อยแต่ว่าสนุกดีนะครับวันนี้ตลกดีนั่งพายเรือได้ด้วย แล้วก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนแม่ของกลับมาเยอะอีกแล้ว คุณยายอ่ะเขาอยากให้ ของกินด้วยแล้วก็ไม้กวาดด้วย วันนี้ผมหิวนิดนึงนะครับเพราะว่ากินข้าวน้อยมาก กินข้าวกับแม่น้อยมาก เดี๋ยวกำลังจะกินเกี๊ยวซ่าแล้วก็จะนอน คืนนี้นอนไม่ได้ คืนนี้ต้องไปบ้านป้าแก้ว เดี๋ยวไปหาป้าเจลด้วย ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย